ดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะวันนี้เราจะมาต่อกันกับครึ่งหลังของ9เรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับคนขี้เกียจสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันไป5 Fix Mindset แรกแล้วก็เจาะเข้าไปดูทีละตัวนะคะว่าเราสามารถทำความเข้าใจเรื่องเหล่านี้ด้วยมุมมองวิธีคิดแบบอื่นได้ยังไงอีกบ้างวันนี้เราจะมาต่อกันกับอีก4 Fix Mindset ที่เหลือแล้วก็ปิดท้ายตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะอาวุธลับของคนขี้เกียจถ้าคุณพร้อมแล้ววันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ Fix Mindset ที่6ขี้เกียจกับอีโก้สูงอันนี้เป็นสิ่งที่นาได้เรียนรู้จากการอ่านมาจากเล่มนี้เลยค่ะสำเร็จได้สไตล์คนขี้เกียจนะคะเคยได้ยินคนพูดว่าถ้าตั้งใจเราก็ทำได้บ้างไหมคะปัญหาของคนที่คิดแบบนี้ก็คือว่าวันที่เขาตั้งใจไม่เคยมาถึงค่ะไม่เคยมีวันที่อารมณ์ถึงพร้อมที่จะตั้งใจก็เลยทำให้ไม่เคยได้ลงมือทำไม่เคยได้สร้างสรรค์ผลงานอะไรออกมาเลยนะคะคนที่พูดแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนขี้เกียจค่ะแต่เขาเป็นคนอีโก้สูงนะคะเป็นคนที่มั่นใจมาจากไหนก็ไม่รู้มั่นใจในฝีมือของตัวเองสูงมากๆเลยนะคะทำไมถึงสามารถพูดได้เต็มปากว่าคนที่พูดแบบนี้ไม่ใช่คนขี้เกียจก็เพราะว่าลองดูวิธีคิดแบบนี้สิคะถ้าตั้งใจเราก็ทำได้วันที่จะรวบรวมพลังกายพลังใจให้ถึงพร้อมมีความตั้งใจเพียงพอนะฟังดูแค่นี้ก็รู้สึกว่าต้องเหนื่อยต้องใช้ความพยายามน่าดูแล้วนะคะแล้วคุณคิดว่าคนขี้เกียจอย่างเราเนี่ยจะรวบรวมความตั้งใจแบบนี้จริงๆหรอคะไม่ใช่หรอกค่ะดังนั้นคนที่คิดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่คนขี้เกียจเด็ดขาดเลยแต่เป็นคนอีโก้สูงแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดคนคนนี้เขารวบรวมแรงขึ้นแรงกำลังภายในขึ้นมาให้ทำสิ่งนี้ออกมาได้จริงๆเนี่ยแต่มันเกิดล้มเหลวอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็จะคิดว่าโหสู้อุตสาห์แบบลงแรงลงเวลาลงทุนไปตั้งเยอะอะไม่เห็นได้เรื่องเลยเจ๊งไม่เข้าท่าไม่เอาไม่ทำแล้วมันก็จะเกิดเป็นความทรงจำในด้านลบที่ติดอยู่ในใจแล้วก็จะรู้สึกเกลียดตัวเองเกิด shame blame guilt ตามมานะคะซึ่งเป็นอารมณ์ที่พร้อมที่จะดึงให้เราตกไปสู่ด้านมืดเลยทันทีสังเกตตัวเองดีๆว่าเรากำลังอีโก้สูงหรือว่าเรากำลังขี้เกียจกันแน่ค่ะ Fix Mindset ที่7ขี้เกียจกับ perfectionist perfectionist ก็สมชื่อของเขานะคะผู้นิยมความสมบูรณ์แบบตอนที่นัดได้รู้จักคำนี้เป็นครั้งแรกเป็นสมัยตอนที่ยังเป็นนักศึกษาค่ะนัดก็รู้สึกว่านิยมความสมบูรณ์แบบว่ามันไม่ดีตรงไหนก็ดีออกไม่ใช่หรออันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดเลยนะคะนั่นก็คือว่าคนที่เป็น perfectionist เนี่ยเขาจะตั้งค่ามาตรฐานในการทำสิ่งหนึ่งไว้สูงมากสูงกว่าความเป็นจริงไปไกลมากซึ่งเวลาที่มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คนอื่นต้องการจากเราเนี่ยมันจะทำให้เราถืองานเนี่ยเอาไว้ไม่ยอมปล่อยงานออกไปสักทีทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะคนอื่นที่เขารองานของเราอ่ะเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องทำดีเลิศเวอร์ขนาดนั้นก็ได้มาดูตัวอย่างเช่นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่นนะคะเมื่อก่อนเวลาพูดถึงสินค้าในกลุ่มนี้ยังไงเราก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นมากๆแล้วทำไมอยู่ดีๆจีนกับเกาหลีถึงมาแย่งส่วนแบ่งตลาดนี้ไปได้คำตอบก็คือญี่ปุ่นน่ะเขามีวิธีคิดแบบ perfectionist ที่มันฝังรากลึกลงไปถึงรากวัฒนธรรมของเขาเลยค่ะว่าถ้าไม่เนียบจนถึงที่สุดเนี่ยจะปล่อยออกมาไม่ได้นะในขณะที่โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วคนต้องการสินค้าที่คุณยังไม่ต้องพัฒนาให้มันได้100 คะแนนเต็มก็ได้ทำออกมาที่สักแบบ80 คะแนนแล้วค่อยๆปล่อยเวอร์ชัน2 3 4ออกมาเหมือนซอฟต์แวร์ที่มีเวอร์ชันอัปเดต 2.1 2.2 2.3 ออกมาแล้วก็อัปเดตมันแทบจะทุกอาทิตย์เลยโลกทุกวันนี้เนี่ยเขารับได้กับสิ่งที่ไม่เพอร์เฟกต์เขาต้องการความเร็วและการอัปเดตที่สม่ำเสมอออกมาแบบนี้มากกว่านะคะดังนั้นกับคนที่คิดแบบ perfectionist มันจะเป็นการทำให้เราถืองานเอาไว้ในมือเก็บเอาไว้โดยที่ไม่ได้ปล่อยผลงานออกมาให้คนภายนอกรับรู้นานๆมันจะทำให้เราพลอยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เรื่องจะคิดไปว่าตัวเองไม่มีความสามารถซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องมีความสามารถหรือไม่มีความสามารถมันอยู่ที่ค่ามาตรฐานที่เธอเซตไว้เนี่ย
มันไม่ make sense แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเขาต้องการที่จะได้งานนี้ได้ผลงานนี้จากเธอด้วยถ้าคุณมีความคิดแบบนี้อยู่ในใจนะคะมันไม่ใช่ว่าการที่ผลงานคุณไม่ออกเป็นเพราะว่าคุณขี้เกียจมันไม่ใช่ว่าคุณไม่พยายามแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าคุณเป็น perfectionist ค่ะเรียกชื่อให้ถูกจะได้แก้ปัญหาให้ถูกจุดนะคะแบบนี้ไม่ใช่อาการของคนขี้เกียจค่ะแบบนี้เป็นอาการของ perfectionist ค่ะ fix mindset ที่8ขี้เกียจกับซึมเศร้านัทเป็นคนชอบสังเกตวิธีใช้คำพูดของคนอื่นนะคะทั้งคำที่เขาพูดออกมาจากปากหรือว่าข้อความที่เขาพิมพ์ลงไปในโลกออนไลน์ค่ะว่าด้วยข้อความที่เขาสื่อสารออกมาแบบนี้จริงๆแล้วเขาซ่อนความรู้สึกแบบไหนเอาไว้นะคะถ้าคุณลองนึกภาพเช้าวันอาทิตย์ที่คุณไม่ได้มีกำหนดการจะต้องทำอะไรมันก็คงจะเป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ช้าๆสบายๆคุณก็คงอยากจะคลุกอยู่ในที่นอนถ้าเป็นไปได้ก็คงจะใส่ชุดนอนไปจนถึงตอนสายทำอะไรอ้อยอิ่งไปตามประสากว่าจะลุกไปอาบน้ำแต่งตัวใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะคือความรู้สึกของความขี้เกียจมันคือความรู้สึกช้าๆสบายๆแล้วก็รู้สึกดีทีนี้เราลองมาสังเกตคนที่พูดว่าเหนื่อยเบื่อขี้เกียจไม่อยากทำอะไรว่าจริงๆแล้วเขามีคำพูดพวกนี้ต่อท้ายหรือเปล่าคำพูดในทำนองที่ว่าเศร้าชีวิตว่างเปล่าทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกชีวิตไม่มีความหวังอะไรอยู่แล้วรู้สึกชินชาไปกับทุกอย่างอะไรที่เคยสนุกทำตอนนี้ก็ไม่สนุกเลยโฟกัสตอนทำงานก็ไม่ค่อยได้รู้สึกไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่หมดความสนใจในตัวคนอื่นหมดความสนใจในสิ่งต่างๆหมดความมั่นใจที่จะคุยกับคนอื่นเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนล้มเหลวเป็นคนไม่เอาไหนแล้วก็มีความคิดที่เลื่อนลอยเดี๋ยวๆก็จะวนกลับไปคิดลบในเรื่องเดิมซ้ำๆถ้าคุณมีคำพูดในทำนองนี้หรือว่ามีอาการในลักษณะนี้แบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าขี้เกียจนะคะแบบนี้เรียกว่าซึมเศร้าค่ะมีคนบนโลกเป็นล้านๆชีวิตนะคะที่มีอาการซึมเศร้าแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติมากใครๆก็มีอาการซึมเศร้าได้ทั้งนั้นแล้วมันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องป่วยทุกคนนะคะถ้าไม่ไหวถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สัมผัสความรู้สึกสดชื่นเบิกบานสดใสมานานเกินไปลองพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วแต่มันไม่ดีขึ้นเพื่อความปลอดภัยพบคุณหมอหรือว่านักบำบัดนะคะมีคนมากมายที่พร้อมที่จะช่วยเหลือให้คุณหายออกจากความรู้สึกแบบนี้ค่ะขี้เกียจไม่ใช่ซึมเศร้าและซึมเศร้ารักษาให้หายได้ถ้าไม่ไหวพบคุณหมอนะคะ Fix Mindset ที่9ไม่ทำงานคือขี้เกียจในสังคมทุกวันนี้นะคะที่การทำงานถูกผูกติดไว้กับตัวตนการทำงานคือเครื่องหมายที่แสดงถึงคุณค่าในตัวฉันเรามีคำว่า productivity มีคำว่า productive กลายเป็นคำสามัญในชีวิตของเรามันทำให้เราเกิดค่านิยมแบบใหม่ที่เชื่อกันว่างานยุ่งคือดีเรามองว่าการที่เรางานยุ่งแปลว่าฉันกำลังทำสิ่งที่มีคุณค่ามีความหมายฉันเป็นที่ต้องการของคนอื่นดังนั้นเราก็เลยจะยิ่งทำพอเวลาที่เราไม่ได้ทำเราอยู่เงียบๆเฉยๆกับตัวเองเราก็เลยเกิดความรู้สึกว่างโวงซึ่งพอเราเกิดความรู้สึกว่างโวงนั้นเราเราไม่รู้ว่าเราควรทำตัวยังไงเราเรารู้สึกแปลกแยกแตกต่างเราไม่รู้ว่าควรวางตัวยังไงเราไม่ชอบความรู้สึกว่างโหวงนั้นเราก็เลยถมช่องว่างนี้โดยการยิ่งทำเข้าไปเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับไปรู้สึกว่างโหวงแบบนั้นอีกโอเคการทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะแต่ว่างานไม่เคยเป็นทั้งหมดของชีวิตประกอบด้วยด้าน3ด้านก็คือสุขภาพการงานแล้วก็ความสัมพันธ์เวลาที่เราทุ่มเทให้กับด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ยมันจะทำให้เวลาสำหรับด้านอื่นๆลดน้อยลงแล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมีด้านหนึ่งที่มันล้มลงไปมันจะทำให้ทั้ง3ด้านล้มคลืนไปหมดเลยนะคะคุณเคยลองสังเกตตัวเองนอกเวลางานไหมคะลองนึกภาพเวลาที่ตัวเองเล่นเกมดูซีรีส์หรือว่าไปเที่ยวก็ได้ค่ะทำไมบางครั้งคุณถึงรู้สึกผิดทั้งที่กิจกรรมพวกนั้นมันควรจะทำให้คุณรู้สึกสนุกทำไมคุณถึงไม่เห็นจะรู้สึกดีเลย คำตอบก็คือเป็นเพราะว่าคุณไม่ยอมรับกิจกรรมนั้นค่ะเวลาที่เราไม่ยอมรับกิจกรรมนั้นแปลว่าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเรารู้สึกต่อต้านข้างในคุณมีความคิดที่ว่าฉันน่าจะเอาเวลานี้ไปทำงานฉันน่าจะเอาเวลานี้ไปคิดงานไปเคลียร์งาน
แทนที่จะมาใช้เวลาออกไปแบบเรื่อยเปื่อยแบบนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะถ้าคุณตัดสินใจละว่านี่คือเวลาพักของฉันก็พักค่ะให้ยอมรับกิจกรรมนั้นแล้วก็อยู่กับปัจจุบันขณะณตอนที่ทำกิจกรรมนั้นแบบนี้คุณถึงจะรู้สึกสนุกกับการทำกิจกรรมนั้นมากขึ้นแล้วก็รู้สึกดื่มด่ำไปกับการทำกิจกรรมนั้นที่คุณเลือกมาค่ะไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกผิดเลยเพราะว่าเวลาพักก็พักค่ะเราเป็นคนไม่ใช่เครื่องจักรเราต้องการพักอยู่แล้วเวลาที่เราพักเวลาที่เราทำกิจกรรมที่มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายใจเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของเราอยู่แล้วแล้วก็มาถึงช่วงโบนัสนะคะตามที่สัญญาไว้ในสัปดาห์ที่แล้วอาวุธลับของคนขี้เกียจค่ะอาวุธลับของคนขี้เกียจก็คือความสามารถในการคิดพลิกแพลงค่ะเย้ด้วยความเป็นคนที่รักสบายแล้วก็ไม่ชอบออกแรงนะคะก็เลยทำให้คนขี้เกียจเนี่ยเป็นมนุษย์จำพวกที่สรรหาวิธีที่จะทำให้อะไรๆเกิดขึ้นเองได้ง่ายตัวเองสบายไม่ต้องออกแรงเยอะแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะด้วยค่ะมันก็เลยทำให้เกิดวิธีการแก้ไขปัญหาใหม่ๆย้อนไปดูในประวัติศาสตร์ได้เลยนะคะนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงถ้าไม่ใช่ด้วยนิสัยรักสบายแล้วก็อยากจะออกแรงให้มันน้อยลงสิ่งประดิษฐ์อย่างรถม้ารถจักรยานหรือว่ารถยนต์เนี่ยมันคงจะเกิดขึ้นมาไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคนขยันสมัยก่อนก็คงจะพูดว่าก็เลี้ยงม้าไปสิก็อาบน้ำม้าไปสิก็ให้อาหารม้าไปสิเห็นภาพเลยนะคะว่าคนขี้เกียจสมัยก่อนจะต้องถูกดุว่ายังไงแต่ว่าก็มีคนขี้เกียจที่อยากจะเดินทางให้มันไกลขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นก็เลยทำให้เกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์อย่างรถม้าเกิดเป็นรถจักรยานแล้วก็รถยนต์ตามมา คนขี้เกียจนะมีวิธีคิดที่เฉพาะตัวมากเลยนะคะก็คือใช้ความคิดสร้างสรรค์ใส่ลงมาเพื่อการแก้ไขปัญหาเพราะเขามองภาพตัวเองออกเลยว่าตอนใช้งานน่ะอยากจะใช้งานง่ายๆไม่อยากออกแรงเยอะอยากสบายก็เลยทำให้เขาใช้ความคิดพลิกแพลงใส่ลงไปเพื่อการสร้างระบบขึ้นมาสร้างเครื่องมือทุ่นแรงขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเขาง่ายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วยค่ะ ถ้าคุณมีคุณสมบัติของคนขี้เกียจอยู่ในตัวแล้วก็ปฏิเสธหรือว่าชิงชังมันไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะสู้ยอมรับอย่างน่าชื่นตาบานดีกว่าว่าฉันเป็นคนขี้เกียจแล้วก็ใช้ประโยชน์จากความขี้เกียจนั้นให้เต็มที่ไปเลยค่ะความขี้เกียจไม่ได้ทำให้ความสามารถของคุณหรือว่าคุณค่าในตัวคุณลดลงเลยค่ะความขี้เกียจก็มีประโยชน์ในแบบของมันดึงสิ่งนี้มาใช้ให้กลายเป็นจุดแข็งของคุณสิคะ มาค่ะฟังเนื้อหาครบทั้ง9ข้อของ Fix Mindset แล้วมีตรงส่วนไหนที่คุณอยากจะหยิบไปใช้งานบ้างขอฟังเสียงของคนขี้เกียจหน่อยนะคะเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well นะคะอย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ค่ะสวัสดีค่ะ